ในวันที่ 15 เมษายน ปี 2014 เป็นวันสุดท้ายของสเตจเตโอซึนากินากะระของมินิกิชิทีมโฟตั้งแต่ก่อตั้งทีมโฟร่วมกับเคนคิวเซทั้ง 16 คนในเดือนสิงหาคมปีที่แล้วพวกเธอได้ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาเธอไม่รู้จะขอบคุณอย่างไรดีกับทีมโฟทีมนี้ที่ได้สร้างประสบการณ์ในการสร้างทีมที่ยอดเยี่ยมให้เธอสัญญาว่าจะเก็บความทรงจำของทีมโฟทีมนี้ไว้ไม่ว่าจะไปทีมไหนขอบคุณสำหรับการสนับสนุนทีมโฟมีจังกล่าวในสเตจวันสุดท้ายของมิเนกิชิทีมโฟทีมแรกของเธอในปลายเดือนเมษายนนิวมิเนกิชิทีมโฟได้เริ่มการแสดงอีกครั้งในสเตจ Idol no Yoake ที่เป็นการนำสเตจทีม B มาใช้มีจังประกาศอย่างหนักแน่นว่าเธอจะผลักดันทุกคนและสนับสนุนทุกคนในทีมมิเนกิชิทีมโฟได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้งและในการเลือกตั้งครั้งที่ 6 ของ AKB48 ที่จัดขึ้นในเดือนมิถุนายนคราวนี้อันดับของมีจังที่ได้มาก็คืออันดับที่ 22 เป็นครั้งที่ 2 ติดต่อกันที่มีจังอยู่ในตำแหน่งของ Undergirl เธอกล่าวว่าในตอนที่เธอยืนอยู่บนเวทีเมื่อปีที่แล้วทรงผมของเธอสั้นกว่านี้ในตอนเป็นเคนคิวเซอย่างแรกเธอต้องขอบคุณเมมเบอร์ที่ยอมรับในตัวเธอและแฟนๆที่สนับสนุนเธออย่างต่อเนื่องบางทีเธออาจจะบอกว่าเธอไม่มีตัวเลือกที่เธอเป็นรุ่นที่1บางทีเธอไม่อาจจะทิ้งความทะนงตนเหล่านั้นได้ดังนั้นเธออยากจะโยนทุกสิ่งทุกอย่างและเริ่มต้นใหม่กับอันดับที่ 22 นี้เธอไม่รู้ว่าเธอจะมีส่วนร่วมกับ AKB ได้อีกมากแค่ไหนแต่ว่าโปรดร่วมเดินไปข้างหน้าร่วมกับมิเนกิชิมินามิในฐานะไอดอลของ AKB48 ด้วยขอบคุณจริงๆแต่ว่าในวันที่ 20 ของเดือนนี้มีจังต้องทำการพักกิจกรรมของ AKB48 เนื่องจากเธอต้องทำการรักษาพยาบาลหลังจากได้รับการวินิจฉัยว่าเธอนั้นเป็นซีสต์ที่ไตโดยเมื่อถึงต้นเดือนกรกฎาคมมีจังก็เปิดเผยผ่านบล็อกว่าเธอจะกลับมาทำกิจกรรมอีกครั้งและก็บอกว่าขอโทษที่ทำให้ทุกคนเป็นกังวลและเธอนั้นจะดูแลร่างกายตัวเองให้ดีซึ่งในปี 2014 นี้เองเมมเบอร์ของมิเนกิชิทีมโฟก็ได้ติดอันดับในการเลือกตั้งมากขึ้นพวกเธอมีอันดับในการเลือกตั้งเป็นครั้งแรกหลายคนอย่างโอคาดะนานะนิชิโนะมิกิอิวาตาเตะซาโฮะหรือเมมเบอร์ที่ไม่เคยติดอันดับในการเลือกตั้งที่ผ่านมา2 ครั้งก็ได้มีอันดับในปีนี้เช่นกันอย่างซาซากิยุคาริและคาโตะเรนะและต่อมาในปี 2015 ในเดือนมีนาคมคอนเสิร์ตของ AKB48 ที่ไซตามะซุปเปอร์อารีนาก็ได้มีการชัฟเฟิลอีกครั้งและได้มีการประกาศให้มีจังย้ายจากทีมโฟไปยังทีม K แต่เธอนั้นยังได้รับความไว้วางใจในการเป็นกัปตันอีกครั้งทำให้มีจังเป็นกัปตันในมิเนกิชิทีม K และในเดือนมิถุนายนการเลือกตั้งครั้งที่ 7 ของ AKB48 อันดับที่มีจังได้มานั้นนั่นก็คืออันดับที่ 19 เป็นอีกครั้งที่เธอได้ตำแหน่ง Undergirl มีจังกล่าวว่าเธอไม่คิดว่าจากผลด่วนที่เธอได้อันดับที่ 60 จะมาเป็นอันดับที่ 19 เธออยู่กับ AKB48 มาเป็นเวลา 10 ปีแล้วเธอไม่ใช่คนที่ได้รับโอกาสน้อยเธอนั้นคิดว่าตัวเองได้รับโอกาสมากมายแต่เธอปล่อยโอกาสนั้นหลุดลอยไปเธอหมดกำลังใจและจิตใจของเธอนั้นอ่อนแอการเป็นเซมบัสึของเธอจึงลดลงสิ่งที่น่าเศร้าที่สุดของการไม่ได้เป็นเซมบัสึคือการไม่ได้เห็นรอยยิ้มของแฟนๆและด้วยเหตุผลนี้เธอจึงไม่สามารถใช้เวลากับทาคามินะที่จะจบการศึกษาในปีนี้หรือฮารุนะที่อาจหรือไม่อาจจะจบการศึกษาคน2 คนในรุ่นเดียวกับเธอคนที่ห่วงใยเธออย่างลึกซึ้งพูดจากใจจริงแม้จะ1 นาทีหรือ1 วินาทีเธออยากจะยืนอยู่บนจุดสูงสุดของ AKB48 ร่วมกับพวกเธอแต่เธอทำไม่ได้มันน่าอนาถใจในครั้งนี้เธอไม่สามารถก้าวเป็น 16 อันดับแรกได้แต่สำหรับผู้สนับสนุนเธอจะทำให้ดีที่สุดที่จะไม่ปล่อยแฟนๆไปถึงเมมเบอร์ที่ยอดเยี่ยมในรุ่นของเธอและเมมเบอร์คนอื่นๆของ48 Group ที่ผ่านมาเธอผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากเธอหวังว่าต่อไปเธอจะสามารถเป็นผู้นำของรุ่นน้องได้โปรดสนับสนุนเธอต่อไปด้วยโดยต่อมาในเดือนพฤศจิกายนการแสดงวันแรกของสเตจไซชูเบลกะนารุของมิเนกิชิทีม K ทีม K ทีมนี้มีทั้งมัสอิจูรินะยามาโมโตะไซยากะและโคดามะฮารุกะ
ที่เป็น S ของวงน้องสาวและมีมุกจิมิองผู้เป็นอนาคตของ AKB48 ทีม K ทีมนี้มีแต่เมมเบอร์ที่แข็งแกร่งแต่มิจังกล่าวว่าทีม K ทีมนี้ยังคงอยู่ที่จุดเริ่มต้นโดยการสนับสนุนของทุกคนเธอคิดว่าถ้าพวกเธอใช้เวลาร่วมกันมากขึ้นทีม K จะกลายเป็นทีมที่ดีที่สุดเธอหวังว่ามิเนกิชิทีม K จะได้รับการสนับสนุนอย่างต่อเนื่องโดยในปี 2016 ที่เดือนกุมภาพันธ์คอนเสิร์ตจบการศึกษาของทาคาฮาชิ มินามิหนึ่งในคนที่ผูกพันกับมิจังมากที่สุดเมมเบอร์ No Sleep ทั้ง 3 กลายเป็นรุ่นที่ 1 กลุ่มสุดท้ายและในตอนนี้เหลือเพียงมิจังและโคจิมะฮารุนะถ้าลองมองย้อนไปใน 7 ปีที่แล้วมิจังตัวเธอนั้นก็นึกภาพไม่ออกว่าตัวเองอาจจะกลายเป็นรุ่นที่ 1 คนสุดท้ายของ AKB48 ซึ่งในเดือนเมษายนภาพยนตร์เรื่องโจชิโคได้มีกำหนดฉายโดยภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นเรื่องแรกที่มิจังได้รับบทนำโดยเธอรับบทเป็นทาคาชิ คัตสึกิโดยภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นเรื่องราวของกลุ่มหญิงสาวที่จัดงานรียูเนียนที่โรงเรียนของพวกเธอซึ่งได้ปิดตัวลงแล้วแต่แล้วก็มี1 คนในกลุ่มที่เสียชีวิตลงอย่างปริศนาและพวกเธอยังได้รับข้อความจากเพื่อนของเธอที่ตายไปเมื่อ 7 ปีที่แล้วมิจังกล่าวว่าเธอนั้นจะพิสูจน์ว่าความพยายามจะได้รับผลตอบแทนเสมอโดยภาพยนตร์โจชิโคเรื่องนี้มิจังได้ใช้คำพูดของทาคามินะในการให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่องนี้และในการเลือกตั้งครั้งที่ 8 ของ AKB48 ในเดือนมิถุนายนมิจังนั้นก็ยังคงอยู่ในตำแหน่งของ Undergirl ซึ่งเธอนั้นได้มาในอันดับที่ 17 ซึ่งอันดับของมิจังนั้นได้ขยับขึ้นมาจากอันดับที่ 65 ในวันประกาศผลด่วนเธอกล่าวว่าเธอมีความสุขมากในช่วงเวลาที่ต้องเผชิญหน้ากับการเลือกตั้งกับแฟนๆทุกคนนี่คือจุดสิ้นสุดในการเลือกตั้งของเธอแต่หากเธอกลับมาเกิดใหม่อีกครั้งเธอก็ยังอยากจะเป็น AKB48 อีกครั้งและตั้งเป้าหมายในการเป็นอันดับที่ 1เธอรัก AKB48 มากจนคิดเช่นนั้นแม้เธอจะเป็นไอดอลที่ห่วยแต่เธอจะพยายามให้มากที่สุดโปรดซื้อโฟโต้บุ๊กวัตชิวะวัตชิที่จะวางจำหน่ายในวันที่ 12 กรกฎาคมนี้ด้วยขอบคุณมากและการที่มิจังได้อันดับที่ 17 ทำให้เธออยู่ในตำแหน่งของ Undergirl ในซิงเกิลที่ 45 ของ AKB48 และเป็นครั้งแรกที่มิจังได้ยืนอยู่ในตำแหน่งเซนเตอร์ของเพลงในซิงเกิลโดยเพลงนั้นก็มีชื่อว่า Densetsu no Sakanaและในเดือนกรกฎาคมอย่างที่มิจังได้ประกาศไว้ในงานเลือกตั้งโฟโต้บุ๊กที่มีชื่อว่าวาตาชิวะวาตาชิซึ่งเป็นชื่อเดียวกับเพลงเดี่ยวของเธอได้วางจำหน่ายซึ่งเมื่อช่วงต้นปีนั้นมิจังได้ปรากฏตัวในโฆษณาของไลซับและได้ประสบความสำเร็จในการลดน้ำหนักลงถึง 4.9 กิโลกรัมภายในระยะเวลา 2 เดือนซึ่งในโฟโต้บุ๊กเล่มนี้ยังมีบทความที่แสดงถึงการเติบโตทั้งร่างกายและจิตใจและการเหมือนกลับมามีชีวิตอีกครั้งหลังประสบพบเจอกับข่าวเฉาโดยในเดือนพฤศจิกายน AKB48 ได้ออกวางจำหน่ายซิงเกิลที่ 46 High Tension และถึงแม้มิจังจะไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของเซมบัสึแต่ในเพลงร้องของซิงเกิลนี้มียูนิตที่มีชื่อว่า Vocal Team ซึ่งเต็มไปด้วยเมมเบอร์ที่มีความสามารถในการร้องเพลงและมิจังก็ได้เป็นเซนเตอร์ของเพลงในยูนิตนี้ในเพลงมาตะอนาตโนะโกโตโอะคังไกเตตะและต่อมาในปี 2017 โคจิมะฮารุนะได้จบการศึกษาโคจิฮารุเคยกล่าวกับมิจังว่าหลังจากเธอจบการศึกษามิจังจะรับตำแหน่งใน AKB48 แทนเธอไหมซึ่งตำแหน่งของโคจิฮารุนั้นคือผู้นำแฟชั่นของ AKB48 น่าเสียดายที่มิจังนั้นไม่ได้มีงานด้านแฟชั่นมากในปัจจุบันและงานนอกของมิจังจะมีบ้างในงานแสดงละครและภาพยนตร์แต่สิ่งที่เธอนั้นมีชื่อเสียงคือความสามารถด้านการพูดทั้งในรายการโทรทัศน์และรายการวิทยุโคจิฮารุกล่าวอีกว่าก่อนคืนการจบการศึกษานั้นเธอเห็นหน้าของมิจังแล้วก็น้ำตาไหล
ดูเหมือนว่าตำแหน่งของมิจังก็คือคนที่ให้ความอบอุ่นใจกับทุกคนในวงในฐานะผู้อยู่เบื้องหลังในการผลักดัน AKB48 แม้การเลือกตั้งปีที่แล้วจะบอกว่าเป็นครั้งสุดท้ายแต่เมื่อโคจิฮารุจบการศึกษามิจังกลายเป็นเมมเบอร์รุ่นที่1คนสุดท้ายเธอตัดสินใจลงการเลือกตั้งเพื่อแสดงให้รุ่นน้องเห็นในฐานะรุ่นพี่รุ่นแรกเธอถอนคำพูดที่เธอเคยพูดไว้ในปีที่แล้วและรับคำวิจารณ์ต่างๆเพื่อท้าทายการเลือกตั้งครั้งต่อไปและในเดือนมิถุนายนการเลือกตั้งครั้งที่9ของ AKB48 ในครั้งนี้มิจังได้มาในอันดับที่19ซึ่งเธอกลับมามีอันดับบนการเลือกตั้งหลังจากในผลด่วนเธอไม่มีรายชื่อติด100อันดับที่คะแนนสูงสุดมิจังกล่าวว่าเธอดีใจที่ได้มาในอันดับที่19หลังจากการหลุดจากการจัดอันดับของผลด่วนวันแรกมีสิ่งที่น่าตกใจเกิดขึ้นในแถวที่เธอยืนอยู่ทุกสิ่งทุกอย่างที่เธอคิดปลิวออกไปจากหัวเธอจนหมดไม่ว่าเธอจะพูดอะไรมันคงไม่เป็นหัวข้ออะไรเกิดขึ้นมิจังได้กล่าวถึงการประกาศแต่งงานกลางการเลือกตั้งของซุโตะลิริกะมิจังกล่าวต่ออีกว่าขอบคุณจริงๆสำหรับทุกคนที่โหวตให้เธอเองนั้นกำลังเข้าสู่ช่วงอายุที่ต้องการประกาศแต่งงานตอนนี้เธออยู่วงมา12ปีแล้วเธอคิดว่าเธอเป็นเมมเบอร์คนเดียวที่น่าอับอายที่สุดในประวัติศาสตร์ของไอดอลก็เลยไม่ลังเลว่าจะพูดทิ้งท้ายด้วยความละอายใจในปีหน้าเธอต้องการที่จะเป็นเซมบัสึขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนและในเดือนธันวาคมได้มีการเปลี่ยนแปลงของ AKB48 ในวันครบรอบ12ปีได้มีการยกเลิกการควบทีมของวงน้องสาวเมมเบอร์ของทีม8ได้เข้ามาควบทีมและการชัฟเฟิลครั้งนี้มิจังได้ลดบทบาทลงมาเพื่อสนับสนุนเมมเบอร์ทุกคนจากเบื้องหลังซึ่งเธอยังคงอยู่ในทีม K ของกัปตันที่เป็นรุ่นน้องที่เคยอยู่ในช่วงการดูแลของมิเนกิชิทีม4อย่างโคมิยามะฮารุกะซึ่งในครั้งนี้มุรายามะยุยริก็ถูกรับเลือกให้เป็นกัปตันของทีม4โดยก่อนหน้านี้นั้นโอคาดะนานะก็ได้ถูกรับเลือกให้เป็นผู้จัดการทั่วไปและกัปตันวงของ STU48 ซึ่งทั้งหมดนั้นล้วนเป็นผลผลิตจากมิเนกิชิทีม4ต่อมาในปี 2018 มิจังได้แสดงละครโอเปร่าในเรื่องตรีเบนนี่โอเปร่าซึ่งเขียนโดยนักเขียนบทชาวเยอรมันในปี 1928 มิจังนั้นเธอเองต้องการเอาชนะความท้าทายต่างๆเธอนั้นยินดีที่จะลองทำทุกอย่างและจะทำมันให้ดีที่สุดซึ่งการซ้อมการแสดงละครโอเปร่านั้นทำให้มิจังพลาดการเข้าร่วมสเตจจบการศึกษาของวาตานาเบะมายุรุ่นน้องของเธอคามิเซเว่นยุคทองคนสุดท้ายที่จัดขึ้นในปลายปี 2017 และต่อมาในเดือนพฤษภาคมการแสดงวันสุดท้ายในสเตจแซชูเบลกะนารุของมิเนกิชิทีม K วันสุดท้ายในฐานะกัปตันของมิจังและยังเป็นวันจบการศึกษาของทาโนะยุกะทำให้เป็นวันสุดท้ายของสเตจที่พิเศษกว่าเดิมมิจังกล่าวว่าตั้งแต่เธอเริ่มเป็นกัปตันทีม K ทีมนี้เธอคิดว่าทุกคนในทีมนั้นเป็นคนใจดีและจริงจังแต่เป็นเรื่องที่น่าเศร้าที่ความใจดีและความจริงจังนั้นไม่ได้มีประโยชน์ในวงการบันเทิงแต่ว่าความใจดีของทุกคนนั้นได้ช่วยเธอไว้และความจริงจังทำให้การแสดงสเตจไซชูเบลกะนารุนั้นจบลงอย่างสมบูรณ์เธอเหงามากๆเพราะเมมเบอร์ในรุ่นราวคราวเดียวกับเธอนั้นทยอยจบการศึกษาไปมีหลายวันที่เธอปิดกั้นตัวเองและไม่ได้เป็นตัวของตัวเองแต่ต้องขอบคุณทุกคนในทีม K เธอจึงมีความสุขกับ AKB48 และเธอชอบแนวคิดของทีมนี้ที่รุ่นพี่กับรุ่นน้องสามารถเข้ากันได้ดีไม่ว่าทุกคนจะไปทีมไหนจบการศึกษาหรือว่ากลายเป็นดาราก็ตามเธอหวังว่าทุกคนจะมีความสุขไม่ว่าจะไปที่ไหนดังนั้นนี่จะกลายเป็นการสลายตัวของมิเนกิชิทีม K ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนทั้งหมดของทุกคนต่อมาในเดือนมิถุนายนการเลือกตั้งครั้งที่10ของ AKB48 แม้จะมีการประกาศว่าอยากเป็นเซมบัสึแต่หลังจากซิงเกิลจบการศึกษาของมายุยุจูอิจิคัตสึโนะแองเลตเธอก็ไม่ได้อยู่ในเซมบัสึของ AKB48 โดยเป็นครั้งแรกที่ไม่มีชื่อของมิจังอยู่ในเซมบัสึ2ซิงเกิลติดต่อกันและในเซไคเซมบัสึโซเซนเคียวอันดับของมิจังนั้นที่ได้มานั้นก็คืออันดับที่32เธอกล่าวว่าก่อนอื่นเธอขอประกาศว่าจะไม่มีการประกาศจบการศึกษาในปีนี้นี่คือการเลือกตั้งครั้งที่10เป็นการเลือกตั้งโลก
และยังเป็นการเลือกตั้งครั้งที่10ของเธอเช่นกันขอบคุณแฟนๆและผู้ที่สนับสนุนทุกคนที่สามารถทำให้เธอติดอันดับตลอดในการเลือกตั้งทั้ง10ครั้งขอบคุณมากหลังจากที่เธอได้เข้าร่วม AKB นั้นมันมีวันที่เธออยากจะหายไปแต่ก็มีแฟนๆนั่นแหละเพราะการมีอยู่ของพวกเขาทำให้ช่วยเธอกับสิ่งเหล่านั้นเธอคิดว่ารุ่นน้องที่นี่ทุกคนคงได้รับความเจ็บปวดจากการเข้ามาเป็น AKB เธอมั่นใจว่าต้องมีสักวันที่พวกเธอได้รับการรักษาบาดแผลนั้นเธอหวังว่าทุกคนจะทำงานร่วมกันได้นานเท่าที่จะเป็นไปได้มิฉะนั้นเธอคงจะรู้สึกละอายใจดังนั้นเธอจะมีความสุขถ้าทุกคนสามารถทำงานร่วมกันได้เธอรู้สึกขอบคุณแฟนๆที่ทำให้เธอได้เห็นมุมมองบนเวทีนี้ทั้ง10ครั้งเธอนั้นหวังว่าจะได้รับการสนับสนุนต่อไปขอบคุณมากโดยในเดือนธันวาคมในวันครบรอบ13ปีของ AKB48 โยโกยามะยุยได้ประกาศมอบตำแหน่งโซคันโตกุให้กับมุคาจิมิองหนึ่งในเมมเบอร์ที่เคยอยู่กับมี่จังตั้งแต่เธอได้เป็นกัปตันทีมโฟรอบที่2รวมทั้งตอนที่มี่จังเป็นกัปตันของทีม K และในปี 2019 มี่จังเองแม้จะมีงานในเบื้องหน้าในวงน้อยลงแต่เธอยังคงมีงานนอกทั้งการปรากฏตัวในรายการวาไรตี้ละครทีวีและยังมีการเล่นละครคาบุกิอีกด้วยโดยในเดือนสิงหาคมมี่จังได้มีนิทรรศการรูปถ่ายของตัวเองโดยเป็นรูปถ่ายจากช่างภาพที่มีชื่อว่าทาคาชิยุยะซึ่งก็ได้จัดขึ้นที่ชิบุยะและในเดือนธันวาคมณวันครบรอบ14ปีของ AKB48 14 ปีนับตั้งแต่วันแรกที่มี่จังได้เปิดตัวที่เธียเตอร์รุ่นที่1ที่อยู่ในวันที่ผู้ชมในเธียเตอร์มีเพียง7คนและตอนนี้101คนคือจำนวนของรุ่นน้องที่ยืนอยู่ด้านหลังของเธอ私峯岸みなみは AKB48 を卒業しますมีจังได้ประกาศจบการศึกษาเธอกล่าวต่อว่าเธอคิดว่าทุกคนคงคิดว่าเธอจะจบการศึกษาเมื่อไหร่เธอจะจบการศึกษาตอนไหนก็คงไม่มีใครแปลกใจเธอเองก็มีช่วงเวลาที่อยากจะจบการศึกษาเหมือนกันแต่ไม่ว่ายังไงเธอก็ยังอยากจะจบการศึกษาในช่วงที่เธอมีความสุขขณะอยู่ในวงเวลานี้ที่ยืนอยู่บนเวทีกับทุกคนเป็นเวลาที่มีความสุขมากๆเลยเลือกจบการศึกษาในสถานที่ที่ทุกคนเฝ้ามองและมี่จังได้ประกาศวันแสดงคอนเสิร์ตจบการศึกษานั่นก็คือวันที่2 เมษายน 2020ที่โยโกฮามะอารีนามี่จังกล่าวต่อที่ AKB48 เธอได้รับความช่วยเหลือให้ได้เห็นมุมมองที่วิเศษจากนี้ไปเธอจึงอยากใช้พลังของตัวเองเพื่อที่จะได้เห็นภาพในมุมมองแบบนั้นอีกครั้งถึงจะจบการศึกษาแล้วถ้าทุกคนคอยเฝ้ามองดูเธอต่อเธอจะดีใจมากจากนี้ไปโปรดสนับสนุน AKB48 ต่อไปด้วยซึ่งนอกจากนี้มี่จังยังประกาศอีกด้วยว่าเธอจะไม่ดื่มแอลกอฮอล์เพื่อให้สุขภาพแข็งแรงขึ้นไปจนถึงวันที่เธอจบการศึกษาจาก AKB48 โดยในปี 2020 มี่จังได้เปิดช่อง YouTube ของตัวเองโดยใช้ชื่อช่องเป็นชื่อตัวเองอย่างมิเดกิชิมินามิโดยจุดประสงค์ที่เธอสร้างช่อง YouTube นั้นมีไว้เพื่อที่จะให้หลังจากที่เธอจบการศึกษาแล้วช่อง YouTube นี้จะได้ช่วยรักษาความสัมพันธ์ของเธอและแฟนๆให้แน่นแฟ้นเหมือนเดิมซึ่งต่อมาในวันที่ 21 กุมภาพันธ์มี่จังได้ขึ้นแสดงเธียเตอร์ของ AKB48 ครบ 1,000 รอบทำให้เธอเป็นเมมเบอร์คนที่2ที่ทำสถิตินี้ต่อจากมุรายามะยุยริรุ่นน้องของเธอและในสเตจนี้ทั้งยุยริและนาจังก็ได้มามอบช่อดอกไม้ให้กับมี่จังเพื่อแสดงความยินดีกับรุ่นพี่ของเธอเพลงเดนเซสึโนะซากานะได้แสดงสเตจนี้เช่นกันเนื้อเพลงของเพลงนี้มีความหมายเข้ากับทีม K และตัวเธอเองมี่จังคือแสดงเธียเตอร์ครบ 1,000 รอบสำเร็จก่อนที่คอนเสิร์ตจบการศึกษาของเธอจะเริ่มขึ้นเธอกล่าวว่าไม่ว่าจะสุขหรือเศร้าแค่ไหนถ้าได้ยืนอยู่บนเวทีนี้ก็จะได้รับแรงสนับสนุนในการเป็นไอดอลเพราะเธียเตอร์แห่งนี้นั้นทำให้เธอได้เป็นไอดอลในทุกวันนี้แฟนๆปรบมือให้กับมี่จังอย่างอบอุ่นทำให้ตัวเธอนั้นก็มีน้ำตาไหลออกมาโดยในเดือนมีนาคมซิงเกิลลำดับที่ 57 ของ AKB48 ได้ปล่อยออกมาวางจำหน่ายในชื่อชิซึเรนอาริกาโตซิงเกิลนี้กลายเป็นซิงเกิลสุดท้ายของมี่จังและการที่มี่จังติดเซมบัสึทำให้เป็นการติดเซมบัสึครั้งแรกหลังจากซิงเกิลที่ 50 จูอิจิกัสึโนะแองเลตในปี 2017 และภายในซิงเกิลจิซึเรนอาริกาโตนั้นยังมีเพลงมาตะอาเอรุฮิมาเดะเพลงจบการศึกษาของมี่จังรวมอยู่ด้วย
เพลงที่บอกความรู้สึกของมีจังรวมถึงรุ่นน้องที่เคยอยู่กับเธอในช่วงที่เป็นกัปตันของมิเนกิชิทีมโฟที่ได้ร่วมร้องเพลงนี้ด้วยอย่างชิโนสกิอายานะมุคาจิมิองโคมิยามะฮารุกะโมกิชิโนบุอิวาตะเตะซาโฮะกิตาซาวะซากิโอคาดะนานะและมุรายามะยุริแต่ทว่าเมื่อใกล้จะถึงวันที่จะแสดงคอนเสิร์ตนั้นสถานการณ์ของโควิด -19 ยังไม่ได้ดีขึ้นทำให้ต้องยกเลิกสถานที่จัดงานและเลื่อนคอนเสิร์ตออกไปและการมาของโควิด -19 ที่หนักขึ้นทำให้เธียเตอร์ของ AKB48 ต้องปรับจำนวนของเมมเบอร์ที่ขึ้นแสดงให้น้อยลงโดยมิจังได้แสดงสเตจ Social Distance กับคาชิวากิยุกิเป็นสเตจที่ไม่มีผู้ชมในเธียเตอร์โดยที่มีชื่อว่ามิยุกิ Social Distance Stageนอกจากนี้ในเดือนพฤศจิกายน Equal Love วงไอดอลที่ซาชิฮาระริโนะเป็นผู้ผลิตได้ปล่อย MV เพลงชูกิปิเพลงร้องจากซิงเกิลที่ 8 ของ Equal Love เซชุนซาบุริมินารุซึ่งมิจังได้รับหน้าที่เป็นผู้กำกับ MV ของเพลงนี้จนในปี 2021 ที่เดือนมีนาคมก็ได้ข้อสรุปว่าคอนเสิร์ตจบการศึกษาของมิจังนั้นจะได้จัดขึ้นในวันที่ 22 พฤษภาคมที่เพียอารีนา MM ในจังหวัดคานากาวะโดยก่อนที่คอนเสิร์ตจะมีขึ้น AKB48 ได้มีรูปภาพนูนต่ำของมิจังเพื่อเป็นการฉลองความสำเร็จในการขึ้นแสดงเธียเตอร์ครบ 1,000 ครั้งโดยได้ทำการติดตั้งที่หน้าเธียเตอร์ของ AKB48 และในวันที่ 22 พฤษภาคมคอนเสิร์ตของมิจังก็ได้จัดขึ้นในชื่อคอนเสิร์ตจบการศึกษาของมิเนกิชิมินามิไม่มีฤดูใบไม้ผลิใดที่ซากุระไม่เบ่งบานคอนเสิร์ตเริ่มขึ้นโดยเสียงของมิจังกับเพลงวาตาชิวะวาตาชิที่ร้องเพียงสั้นๆหลังจากนั้นได้มีการปรากฏตัวของมิเนกิชิทีมโฟและเพลงเซชุนฟิโลโซฟีได้เริ่มแสดงแม้ในคอนเสิร์ตนี้จะมีการห้ามตะโกนห้ามเชียร์หรือห้ามยิงมิกแต่มิจังก็มั่นใจว่าใจของพวกเธอจะสามารถสื่อสารกับทุกคนได้ซึ่งภายในเซตลิสต์เพลงนั้นในช่วงแรกส่วนมากเป็นเพลงที่มีสตอรี่เกี่ยวกับมิจังอย่างเพลงนากิสะโนเชอรี่เพลงที่มิจังได้เพียงอยู่แค่ด้านหลังของอาจังและร้องท่อนเดิมๆและถึงแม้คอนเสิร์ตจบการศึกษาของมิจังเธอก็ไม่ได้เป็นเซนเตอร์ในเพลงนี้จิบะเอรี่ได้ขึ้นมาร้องเพลงในท่อนเซนเตอร์ซึ่งก็เป็นมุกตลกของมิจังเล็กๆน้อยๆเกียกุเตนโอจิซามะเพลงที่มิจังได้เป็นเซนเตอร์ในเพลงยูนิตครั้งแรกโดยแสดงร่วมกับโอกุริยุยและยามาโอจิมิสุกิมิจังได้โชว์เสียงร้องที่งดงามของเธอกับยูกิรินในเพลงมาตะอนาตาโนะโคโตโอะคังไกเตตะและมิจังยังเลือกเพลงนาบิดะโนะเฮียวเมนโชเรียวคุในการแสดงร่วมกับเมมเบอร์รุ่นน้องจากมิเนกิชิทีมโฟที่ตอนนี้มีอิทธิพลต่อ AKB48 อย่างนาจังยุยริและมิองและต่อมาในเพลงเซฟุกุกาจามะโอซุรุเพลงที่มิจังได้แสดงอยู่บนสเตจเป็นแถวหน้าเป็นเพลงแรกโดยเพลงนี้โอโมริมาโฮะเป็นเซนเตอร์โดยเพลงต่อมานั้นก็เป็นเพลง Beginner โดยหากย้อนไปในตอนที่โปรโมทเพลงนั้นในช่วงที่ AKB48 ได้ไปแสดงเพลง Beginner ในรายการเพลงต่างๆมิจังได้สวมแว่นตาในการแสดงเพลงนี้และได้ผลตอบรับที่ดีจากแฟนๆซึ่งก่อนเริ่มการแสดงนั้นได้มีแดนแท็กและโยโกยามะยุยได้รับบทเป็นเซนเตอร์เดนเซสึโนะซากานะเพลงที่มิจังได้เป็นเซนเตอร์เพลงแรกจากการเลือกตั้งในตำแหน่งของ Undergirl ซึ่งสำหรับเพลงนี้มิจังก็ได้ปรากฏตัวในชุดสีฟ้าซึ่งเป็นชุดพิเศษที่จัดทำมาเพื่อการแสดงเพลงนี้และหลังจากนั้น VTR ได้ขึ้นมาและได้บอกเล่าความกังวลของมิจังที่ว่าถ้าเธอชวนโคจิมะฮารุนะและทาคาฮาชิมินามิทั้งสองคนจะมาหรือไม่สุดท้ายถ้าทั้งสองคนได้โฆษณาสินค้าของตัวเองน่าจะได้เข้าร่วมและแล้วโคจิฮารุและทาคามินะก็ปรากฏตัวขึ้นโนสลิปทั้ง3ได้ร้องเพลงจูไนโนะเคเชนโดคุจิบิรุฟูเรสุและรีแลกซึ่งระหว่างการทำการแสดงทั้งทาคามินะและโคจิฮารุได้โฆษณาผลิตภัณฑ์ของตัวเองโดยทาคามินะเป็นหนังสือทำอาหารที่ตัวเองเขียนและโคจิฮารุเป็นครีมกันแดดในต่อมานั้นอากิโมโตะ เซยากะและมิยาสวะ ซาเอะได้ปรากฏตัวขึ้นและร้องเพลงโคโรการุอิชินินาเระ
ซึ่งเป็นเพลงในยุคอากิโมโตะทีม K โดยร้องร่วมกับเมมเบอร์ของโคมิยามะทีม K ซึ่งมีจังนั้นก็เป็นออริจินัลเมมเบอร์ของยูนิตทีม YJ เมมเบอร์ที่อยู่ในยูนิตนี้อย่างคิตาฮาระริเอะ ซาชิฮาระริโนะ และคาไซโทโมมิได้ปรากฏตัวขึ้นและทำการแสดงเพลง Choose Me หลังจากนั้นยูนิตโซนซึ่งเป็นยูนิตล้อเลียนวงโซนที่เคยมีขึ้นใน Request Hour 2014 ได้กลับมาอีกครั้งพร้อมแสดงเพลง Secret Base คิมิกะคุเรตะโมโนะโดยสมาชิกวงทั้งหมดได้เล่นเครื่องดนตรีอากาศมิจังและเมียวได้เล่นกีตาร์อากาศซัชชิได้เล่นเบสอากาศและคิตาริเอะนั้นเล่นกลองอากาศและหลังจากนั้นเป็นการปรากฏตัวของเหล่าคามิเซเว่นยุคทองโดยมาเอดะ อาสึโกะได้มี VTR มาแต่เธอไม่สามารถเข้าร่วมคอนเสิร์ตได้เนื่องจากต้องซ้อมละครของตัวเองเสียงตะโกนปลุกเร้าของเพลง River ได้เริ่มขึ้นแสดงโดย Original Center อย่างทาคามินะและต่อมาในเพลง Okoe Diamond เป็นทางโคจิฮารุได้เป็นเซนเตอร์ชิโนดะมาริโกะได้ปรากฏตัวขึ้นพร้อมแสดงเพลงอุเอการะมาริโกะเช่นเดียวกับอิตาโนะโทโมมิที่ได้อุ้มท้องลูกของเธอและได้แสดงเพลงโพนิเทลโตะชูชูและหลังจากนั้นเป็นเพลง Heavy Rotation ที่โอชิมะยุโกะเป็นเซนเตอร์โดยความจริงก็ได้เปิดเผยหลังจากนั้นว่ายุโกะนั้นได้วิ่งไปรอบๆบนเวทีในระหว่างการแสดงเพลงเลิฟจูเกียวในช่วงต้นของคอนเสิร์ตและถึงแม้จะมีการแสดงเพลงคิโบเทกิรีเฟนแต่ก็ไม่มีการปรากฏตัวของวัตานาเบะมายุท้ายที่สุดคอนเสิร์ตหลักก็จบลงด้วยเพลงยูฮิโอะมิเตรุกะในช่วงอังกอร์มิจังได้ปรากฏตัวพร้อมชุดเดรสสำหรับการจบการศึกษาเธอได้พูดถึงความหลังตลอด15ปีในวงเธอขอบคุณแฟนๆทุกคนเธอจำได้ว่า15ปีของเธอกับ AKB48 ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเธอเสียใจและได้ทำร้ายผู้ที่สนับสนุนเธอไม่รู้ว่าเธอจำเป็นสำหรับ AKB หรือเปล่าแต่ในชีวิตเธอ AKB นั้นจำเป็นสำหรับเธอเมมเบอร์ AKB ที่ออกไปจากวงทำให้เธอรู้สึกเหงาแต่เมมเบอร์ปัจจุบันทุกคนทำให้เธอลืมความรู้สึกนั้นไม่ว่าเรื่องเลวร้ายจะเกิดขึ้นกับเธออย่างไรเมื่อลองมองย้อนกลับไปเธอคิดว่าถ้าเธอออกไปในตอนนั้นชุดเดทชุดนี้คงไม่เป็นของเธอในวันนี้มันมีหลายสิ่งหลายอย่างโดยเฉพาะแฟนๆที่ยืดเวลาการเป็นไอดอลของเธอออกไปมีจังอธิบายต่อว่าตอนนี้เธอนั้นยอมรับในตัวเองในสิ่งที่เธอเป็นแต่ก่อนนั้นมีหลายเรื่องที่ไม่เป็นเช่นนี้และเธอเกลียดตัวเองในช่วงเวลานั้นอากิโมโตะยาสุชิได้มอบเพลงเดียวที่สำคัญสำหรับเธอวาตาชิวะวาตาชิตัวเธอเองก็ตกใจอย่างยิ่งที่ข่าวนั้นเข้าใจเธอเป็นอย่างดีเธอเลยอยากจะร้องเพลงนี้ให้ตัวเองและทุกคนโดยเฉพาะเมมเบอร์หลังเวทีที่บางครั้งคิดว่ามันเหนื่อยเกินไปฉันไม่ชอบมันฉันเกลียดมันและแล้วมิจังก็ได้ร้องเพลงเดี่ยวของเธอออกมากับเพลงวาตาชิวะวาตาชิหลังจากนั้นจึงเป็นเพลงจบการศึกษาอย่างมาตะไอเอรุฮิมาเดะและเพลงซากุระโนะฮานามิราตาจิได้บรรเลงขึ้นเมมเบอร์รุ่นที่1ของ AKB48 ได้ปรากฏตัวขึ้นและทุกคนในคอนเสิร์ตก็ร่วมร้องเพลงด้วยหลังจากจบเพลงโอริอายุมิกัปตันอย่างไม่เป็นทางการคนแรกก็ได้ขอบคุณมิจังที่ทำให้เขาได้เห็นภาพที่สวยงามกับแฟนๆมากมายจากที่เคยมีผู้ชมเพียง7คนในวันแรกของการแสดงเธียเตอร์และคอนเสิร์ตก็จบลงด้วยเพลงจูเนนซากุระมิจังใช้เพลงนี้ในการล่ำลารุ่นน้องมิจังกล่าวอำลาเมมเบอร์และแฟนๆแม้ว่าจะตายเธอนั้นก็มีความสุขเธอดีใจที่ได้เป็นไอดอลมิเนกิชิมินามิยืนอยู่คนเดียวบนเวทีก่อนจะปิดฉากคอนเสิร์ตลงด้วยรอยยิ้มของเธอคอนเสิร์ตจบการศึกษาของมิจังนั้นกลายเป็นคอนเสิร์ตที่มีเมมเบอร์จบการศึกษาเข้าร่วมมากที่สุดนั่นก็คือจำนวน29คนและเพียงไม่กี่วันจากคอนเสิร์ตจบการศึกษาสเตจจบการศึกษาของมิจังก็ได้จัดขึ้นที่เธียเตอร์ของ AKB48 มิจังได้แสดงต่อหน้าผู้ชมจำนวน125คนเท่ากับความจุครึ่งหนึ่งของเธียเตอร์นอกจากเมมเบอร์จากทีม K นั้นยังมีเมมเบอร์ปัจจุบันที่ใกล้ชิดกับมิจังที่ได้เข้าร่วมเช่นกันรวมทั้งอดีตเมมเบอร์3ทหารเสืออย่างนิชิโนะมิกิและโคจิมะมาโกะและเช่นกันอดีตเมมเบอร์โนสลีฟก็ได้เข้าร่วมอย่างโคจิมะฮารุนะและทาคาชิมินามิในสเตจจบการศึกษานี้มิจังยังได้รับจดหมายของอากิโมโตะยาสุชิที่ได้เขียนเกี่ยวกับความทรงจำของเขาต่อมิจังโดยเนื้อหาในจดหมายนั้นกล่าวคือ
ตั้งแต่ในสมัยที่เธียเตอร์แห่งนี้ยังก่อสร้างไม่เสร็จและอากิพีได้กล่าวกับเด็กๆของเขาว่าต่อไปเด็กๆที่ยืนอยู่หน้าเขาจะกลายเป็นไอดอลที่ดีที่สุดในญี่ปุ่นได้แสดงในงาน NHK Gohaku Utakasen และได้รับรางวัล Japan Record Award เขาสงสัยว่ามิจังจะรู้สึกอย่างไรเมื่อได้ยินเขาพูดความฝันอันยิ่งใหญ่ในเธียเตอร์ที่เล็กเพียงแค่นี้มิจังในตอนนั้นที่เต้นเก่งเกินไปและไม่เข้ากับเพื่อนๆจึงถูกตัดออกจากการแสดงปาติกะฮาจิมารุโยะและเธออาจจะหงุดหงิดที่เมมเบอร์ที่เริ่มต้นด้วยกันเริ่มมีชื่อเสียงและเมื่อมองย้อนกลับไปเธออาจจะถามตัวเองว่าฉันควรทำอย่างไรดีนั่นเป็นเหตุผลที่อากิพีเขียนเพลงวาตาชิวะวาตาชิขึ้นเพื่อเป็นการแนะนำในการแก้ปัญหาของมิจังอาจจะเป็นเพราะสภาพแวดล้อมมิจังจึงกลายเป็นเมมเบอร์ที่ให้ความสนใจกับทุกคนไม่ใช่เฉพาะเมมเบอร์แฟนๆแต่ยังรวมถึงสตาฟเธอไม่เคยต้องการจะทำร้ายใครและเธอไม่เคยอยากทำร้ายใครเช่นกันเธอจึงกลายเป็นมิเนกิชิมินามิที่ใจดีอากิพียินดีต่อการจบการศึกษาของมิจังขอบคุณสำหรับสิ่งที่เธอนั้นทำให้กับ AKB48 และเขายังบอกว่าเขาจะเฝ้ามองมิเนกิชิมินามิคนนี้ต่อไปเสียงระฆังได้ดังขึ้นเป็นสัญญาณในการจบการศึกษาซากุระโนะฮานาบิราตาจิเพลงสุดท้ายในชีวิตไอดอลของมิจังเมมเบอร์ที่ได้เข้าร่วมผัดกันกล่าวอำลามิจังมิเนกิชิมินามิโบกมืออำลาแฟนๆของเธอเป็นครั้งสุดท้ายในเธียเตอร์แห่งนี้และจบการศึกษาด้วยรอยยิ้มในตอนแรกนั้นมิจังต้องการเป็น Perfect Idol แต่เธอก็รู้ตัวเองนั้นเหมาะสมกับการเป็นวาไรตี้แม้จะไม่พอใจในสิ่งที่ตัวเองเป็นอยู่แต่สุดท้ายเธอก็กลายเป็นวาไรตี้ไอดอลจนทุกวันนี้เธอมักได้เป็นแขกรับเชิญในรายการวาไรตี้มากมายนี่เป็นเรื่องราวของไอดอลที่ผ่านอุปสรรคมามากมายและอาจจะไม่มีความสำเร็จในรูปแบบของถ้วยรางวัลมากสักเท่าไหร่แต่สิ่งที่เธอทำกับวงนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญมากมายและนี่คือมิเนกิชิมินามิรุ่นที่1คนสุดท้ายของ AKB48